ย่านะคะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนี่เป็นประตูร้านรู้อยู่แล้วเนาะ เข้ามาถ่ายบรรยากาศรอบๆใหญ่เนี่ยจะเปลี่ยนโปรไฟล์อันนี้จะเป็นโซน outdoor ก็เป็น outdoor ครับ ในตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านเดิมปาปายากันนะครับ ก็จะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันนะครับว่าครับการบริการในแต่ละวันเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ร้านนะคะจะเน้นในเรื่องของให้ความเป็นกันเองกับลูกค้า ให้ลูกค้าเนี่ยมาทานข้าวที่ร้านเหมือนกับทานข้าวอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็คอยดูแลให้ลูกค้าแบบเต็มที่อ่ะคือให้เขามีความรู้สึกว่าแบบ เป็นที่ มา บ้าน ใช่มาที่เราแล้วแบบได้มีความสุขอะไรประมาณแบบเนี้ยค่ะ ครับผมแล้วในการบริการแบบว่าเหมือนที่ว่าเขามาทานอาหารเหมือนเป็นบ้านของเราเองไงครับมีปัญหาอะไรในการบริการไหมครับที่พบเจอครับ จริงๆแล้วปัญหาเนี่ยพี่คิดว่าน้อยนะคะที่ร้านเนี่ยที่เจอเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับรสชาติอาหารที่บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้สอบถามให้ลูกค้ามีความให้ชัดเจนว่าลูกค้าชอบทานรสชาติแบบไหนใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ยก็จะมีลูกค้าต่างชาติด้วย ซึ่งบางครั้งเนี่ยบุคลากรของเราเนี่ยในเรื่องของภาษาเนี่ยยังไม่แข็งแรง ใช่ก็ทำให้การสื่อสารอาจจะมีความผิดพลาดขึ้นมาในเรื่องของการรับออเดอร์อย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะอืม แล้วอย่างเช่นพวกเรื่องรสชาติอาหารเนี่ยครับพอจะมีคิดด้วยครับแบบว่าแนวทางในการแก้ว่าจะใช้วิธีการอะไรประมาณเนี้ยครับ ใช่ก็มีค่ะเราก็เลยทำในส่วนของเมนู ครับ ให้ลูกค้ามีบอกในเมนูเลยว่าอาหารตัวเนี้ยมี รสชาติ เป็น ประ ร มาณ ส ไหน ชาติใช่ประมาณไหนมีความเผ็ดมีความต้องเพราะว่าอาหารที่ร้านเนี่ยเป็นอาหารที่ทำขึ้นใหม่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางตัวเนี่ยเมนูบางเมนูเนี่ยมันใช้เวลาในการประกอบ ซึ่งเราก็จะมีแจ้งบอกลูกค้าว่า อันนี้ใช้เวลานาน อันนี้อาหารมีรสเผ็ดใช่ความเผ็ดระดับไหนจะมีแจ้งไว้ในบอกไว้ในเมนูเลย ครับผม ค่ะ ขออีกคำถามเลยนะครับ แล้วในส่วนของเรื่องภาษาไงครับจะมีแนวทางยังไงมีคิดไว้ไหมครับ ที่คิดไว้เริ่มแรกเนี่ยเราก็ต้องทำที่เมนูก่อน เมนูเหมือนกัน ใช่ มีทั้งเป็นภาษาคาราโอเกะมีรูปภาพที่ชัดเจน ซึ่งน้องที่ร้านเนี่ยก็จะสามารถทราบได้ดูได้จากตรงนี้ด้วยก็แล้วลูกค้าเนี่ยก็เพราะภาษาที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นภาษาคาราโอเกะ ครับ ซึ่งสามารถลูกค้าที่เป็นต่างชาติที่ไม่ใช่ไม่ใช่อเมริกันเป็นจีนหรือเป็นญี่ปุ่นก็จะ สามารถที่ชื่อเมนูได้ถูกต้อง ใช่ผู้ชื่อเมนูได้ถูกต้องด้วยค่ะ ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือในเรื่องของน้องที่ร้านเนี่ยก็พยายามช่วยกันบอกเหมือนมีเวิร์กช็อปกันมีคนที่รู้เนี่ยก็จะสอนกันอย่างเงี้ยค่ะ ได้ครับ ก็ฝึกฝนด้วย ครับผม ค่ะ ครับ งั้นต่อไปพวกเราก็มาเริ่มชิมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีครับ มาเริ่มกินกันนะครับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาชิมกันแล้วนะคะเริ่มจากข้าวเปล่าก่อนเลยละกัน
เราจะเอาเล่นๆหรือจริงจัง อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ จริงเหรอ อืม อร่อยมาก นะเราเก็บตังค์นะฮะข้าวเปล่าเป็นยังไงบ้างครับ ยังไม่ได้ชิมนะคะ มันต้องเริ่มจากอะไรกันคะ เรามาดูปลา อันนี้คือเมนูอะไรคะ เป็นปลาทับทิมสมุนไพรค่ะอันนี้โน้องค่ะแล้วปลานี่เขาจะหั่นมาเป็นชิ้นๆเลยเห็นไหมมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย ทำให้เราหน่อย สนุกต้องกินผักเยอะๆนะ ไม่เอาค่ะคุณนัทกตาราดด้วยน่ากินมากเลยนะคะ อร่อยจริงน้ำจิ้มก็จะออกเผ็ดเผ็ดน้อยนะกล้องมันออโต้โฟกัสก็จะมีเบลอหน่อยๆบางช่วงนะ ไม่เป็นไร ต่อไปอันนี้คืออะไรครับ เราพูดชื่อเมนูอะไร ไข่ตุ๋นทะเลไหม ไข่ตุ๋นหม้อไฟ อ๋อไข่ตุ๋นหม้อไฟ ให้ดูกุ้งตัวเลย เครื่องเยอะมากอร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้กับตังรีแอคหน่อยนะครับ อร่อย และแล้วอันหนึ่ง เหมือนเรากินผิดลำดับขั้นนะฮะ ใช่เหมือนเรากินที่สำคัญแต่ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้จะมาถึงเมนูสุดท้ายที่เราพยันทยอยจะสั่งมาจนได้นะคะ นั่นก็คือ น่ากินไหมเบอร์วะ ไม่เป็นไรครับ ไม่กินไปเลยเราต้องใช้มือใช้ซ่อม ซ่อมสี มือเลยค่ะ ซ่อมสี ซ่อมกระดาษโอ้โหเอาเสียงทำใหญ่มากเลยแบบมอง ร้านเดอะปาปายานะคะ ตั้งอยู่อยู่ที่ซอยสารแดง2นะคะ ก็ร้านจะเปิด11 โมงเช้าแล้วก็ปิด5 ทุ่มนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ถ้าลูกค้าจ่ายและบิดรายเพย์ค่ะ จะได้ส่วนลด 20% ค่ะ แล้วขอบคุณค่ะ